วัสดีเพื่อนๆชาวราศีกันลัคนากันทุกท่านนะคะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวกันลัคนากันประจำวันที่ 1-15 กรกฎาคมปี 63เรื่องราวพวกนี้สลับได้หากคุณไม่ต้องการให้สลับคุณสามารถมาดูดวงส่วนตัวได้รายละเอียดอยู่ข้างล่างนะคะเปิดไพ่ดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้ชาวกันค่ะความสัมพันธ์ของชาวราศีกันลัคนากันในช่วงนี้ปังว่ามันก็ยังดูดีอยู่นะแต่ว่ามันจะเป็นในลักษณะที่มีคนนึงเจ้าบงการสักหน่อยอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะคะเป็นในลักษณะที่เราไม่สามารถจะทำอะไรให้มันได้ดั่งใจเขาได้ทุกอย่างเขาเลยจำเป็นจะต้องมาบงการเราหรือเจ้ากี้เจ้าการเราในหลายๆเรื่องแต่จุดนี้ค่ะมันยังคงดีที่อีกฝ่ายหนึ่งยอมที่จะทำตามคำสั่งหรือคำแนะนำใดๆก็ตามที่อีกฝ่ายมอบให้นะคะทีนี้ดูหน่อยว่าจากฝั่งคุณเป็นยังไงก็น่าจะเป็นคุณนั่นแหละค่ะที่เป็นคนถูกบงการนะแต่คุณเองก็รู้สึกมีความสุขดีกับการที่เขาสนใจไม่ว่าเขาจะบงการเราให้ทำนู่นทำนี่อะไรก็ตามจะดีหรือไม่ดีคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีอะที่เขาสนใจเราแบบนี้ยังคงดีนะที่เขายังคงพูดคุยกับเราเป็นต้นนะคะคุณยอมเขาได้ทุกอย่างละค่ะทำไมคุณถึงยอมเขาคะที่คุณยอมเขามันเป็นเพราะว่าคุณไม่รู้จะทำอะไรละเนื่องจากว่าถ้าคุณไม่ยอมมันก็อาจจะไม่มีเรื่องอะไรดีขึ้นเลยการทำตามใจคนคนนั้นเนี่ยน่าจะทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปต่อได้คุณคิดแบบนี้ซึ่งใช่ค่ะมันก็สามารถพัฒนาได้แต่ตัวคุณเองจะอยู่ในสภาวะเครียดมีการซึมมีการรู้สึกว่าการที่ฉันเปลี่ยนตัวเองไปขนาดเนี้ยมันดีขึ้นจริงๆหรือเปล่านะคะผลลัพธ์ของการกระทำมันดีขึ้นแค่เล็กน้อยเท่านั้นจนคุณแทบจะมองไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่ามันแตกต่างจากเดิมแต่ก็จะบอกว่ามันเหมือนเดิมก็ไม่ได้เพราะว่าเขาก็ให้ความสนใจเรามากขึ้นเหมือนกันนะคะทีนี้เรามาดูจากฝั่งเขาว่าเป็นยังไงเขารู้สึกว่าเราเข้ากันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริงๆอ่ะมันเป็นเพราะว่าคุณอ่ะตามเขาอย่างเดียวเหมือนคุณไม่ค่อยมีความคิดเป็นของตัวเองหรือไม่มีการกระทำอะไรที่มันเกิดมาจากจิตใจของคุณจริงๆคุณต้องรอให้เขาควบคุมคุณอยู่ตลอดบางครั้งเขาก็รำคาญนะคะแต่พอเขาไม่ควบคุมคุณก็ทำตัวในลักษณะที่มันทำให้เขาไม่ชอบมันก็เลยทำให้เขาต้องคอยประคองความสัมพันธ์ให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาพยายามมากนะคะต่างฝ่ายต่างคิดว่าพยายามแต่มันเป็นการพยายามกันคนละแบบคือตัวคุณพยายามโดยเน้นการกระทำส่วนฝั่งเขาพยายามโดยเน้นคำพูดหรือพยายามทำให้ทุกอย่างดีขึ้นจากการประคับประคองกันด้วยคำพูดมันก็เลยเหนื่อยกันคนละแบบขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาค่ะคุณก็รักเขานั่นแหละคุณสนใจเขาอยู่ตลอดนะคะไม่งั้นคุณไม่สามารถยอมเขาได้ขนาดนี้ถ้าคุณเป็นแค่คนคุยกันหรือว่าเพิ่งรู้จักกันเนี่ยปังว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกถูกชะตาเขาไม่ได้เป็นคนที่ตรงสเปคคุณมากที่สุดนะแต่เวลาเห็นแล้วมันรู้สึกว่ามันคลิกอ่ะมันเข้ากันได้มันไปกันต่อได้ด้วยดีคุณก็เลยคิดว่าเฮ้ยคนนี้เป็นคนที่ฉันสามารถยอมให้เขาได้ทุกอย่างทีนี้มาดูของฝั่งเขากันค่ะว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะเขาคิดแล้วก็รู้สึกอะไรกับเราอยู่คะชาวกันเขารู้สึกชอบคุณเหมือนกันเขาคิดว่าคุณสามารถเข้ากับเขาได้สามารถไปต่อกันจนถึงขั้นคบกันได้เลยแต่ถ้าคบกันแล้วก็มีโอกาสที่จะแต่งงานกันเพียงแต่ว่ามีอุปสรรคเข้ามาเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะทางบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ระยะไกลจุดนี้ก็ทำให้มันเป็นอุปสรรคเหมือนกันที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันพัฒนาได้ค่อนข้างช้าหรือถ้ามันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ระยะไกลนั่นหมายความว่าทัศนคติหรือมุมมองบางอย่างของพวกคุณทั้งคู่มันไม่สามารถไปต่อด้วยกันได้มันมองกันคนละมุมค่ะคนนึงเหมือนเด็กอีกคนนึงเหมือนผู้ใหญ่เหตุผลของแต่ละคนมันฟังขึ้นทั้งคู่แต่มันเกิดมาจากคนละมุมมองต่อให้เราพยายามพูดอะไรไปมันก็ไม่ได้สามารถทำให้เขารู้สึกใช่อ่ะมันไม่ได้สามารถทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละเป็นเหตุผลที่ดีสำหรับเขาเลย
ตัวคุณเองก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่มีเหตุผลเหมือนกันอย่างที่บอกอะค่ะว่ามันมองกันคนละมุมนะคะทีนี้ขอดูบทสรุปความสัมพันธ์ค่ะบทสรุปความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่จริงๆอะความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ด้วยดีแต่ต้องไม่ได้มีการปิดบังกันนะคะคุณเองมีเรื่องปิดบังเขาเขาก็มีเรื่องปิดบังคุณมันไม่ได้เป็นเรื่องปิดบังที่ร้ายแรงมากอะแต่ว่าไม่ยอมพูดกันตรงๆนะคะคำว่าปิดบังตรงนี้อย่าเพิ่งคิดไปในเชิงชู้สาวในลักษณะที่เขามีคนอื่นนะมันน่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเช่นถ้าสมมุติคุณไม่ชอบให้เขาไปไหนมาไหนแล้วไม่บอกเขาก็จะมีบ้างอะค่ะที่ไปไหนมาไหนโดยไม่บอกคุณเพราะว่าบางทีเขาก็รำคาญอะบางทีก็ขี้เกียจนะคะน่าจะปิดบังกันแค่เรื่องเล็กน้อยแบบนี้แต่ถ้าต่างฝ่ายต่างเปิดเผยให้กันเอาความจริงใจเข้าหากันทุกอย่างมันจะดีขึ้นได้นะฟังว่ามันจะดีขึ้นเพราะว่าภาพรวมอะขึ้นมาว่าการปิดบังเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ปัญหาต่างๆมันเยอะขึ้นแล้วมันก็จะทำให้เราทั้งคู่ไปกันไม่รอดนะคะทีนี้เรามาดูอย่างอื่นเพิ่มเติมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปิดบังกันและกันเนี่ยมันจะสามารถไปกันรอดได้ในรูปแบบยังไงความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นในลักษณะที่เราเข้าใจกันและกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านร้ายเนี่ยเขารับคุณได้คุณเองก็รับเขาได้ต่อให้มันเป็นเรื่องที่คุณไม่ชอบเลยแต่เดี๋ยวมันจะมีการปรับเข้าหากันได้มากขึ้นเมื่อเรารับรู้ความจริงของทั้งสองฝ่ายว่าเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงทำอะไรมาบ้างแค่บอกกันก็พอค่ะเราเน้นการพูดกันอย่างเดียวเลยมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาลงแรงกายแรงใจอะไรที่มันมากเพื่อทำให้เราเหนื่อยนะแค่เราพูดกันให้มันเข้าใจก็พอแล้วกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะขอดูปัญหาและอุปสรรคพร้อมแนวทางแก้ไขสำหรับความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่ค่ะปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไขโอเคปัญหาตอนนี้คือการที่คุณพยายามเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้มองอดีตไม่ได้มองเลยว่าที่ผ่านมามันดีหรือไม่ดีแต่เดินหน้าไปในเวเดิมนะคะคือถ้าผ่านมาแล้วมันดีเนี่ยมันก็ดีไปแต่ถ้าที่ผ่านมามันไม่ดีแล้วคุณยังเดินหน้าไปในทางเดิมที่มันไม่ดีอยู่แบบนั้นนะคะในอนาคตมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอยู่ดีนะคะตรงนี้เราจำเป็นจะต้องลองย้อนมองดูอดีตบ้างว่ามันใช่สิ่งที่ดีไหมถ้ามันไม่ดีเราต้องปรับตรงไหนนะคะคุณต้องเพิ่มการเอาใจใส่กันมากขึ้นนะไม่ใช่ว่าเอาแค่ความรู้สึกของเราอย่างเดียวหรือว่าพยายามมุ่งหน้าต่อในความสัมพันธ์โดยที่เราไม่ได้รู้เลยหรือไม่ได้ถามเลยว่าเฮ้ยอีกฝ่ายรู้สึกยังไงอีกฝ่ายเขาดีไหมถ้าเกิดมันไม่ดีเราต้องปรับตรงไหนไม่มีการพูดอย่างที่บอกนะความสัมพันธ์อันนี้มันไม่มีการพูดคุยกันแบบจริงจังเลยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างแย่ลงเพราะคิดไปเองว่ามันดีนะคะทีนี้คุณเองอะค่ะจำเป็นจะต้องลดในเรื่องของอีโก้ลงมาบ้างบางอย่างอะถ้ามันลดฟอร์มตัวเองลงมาได้อะไรที่มันยอมกันได้ก็ยอมไปน่าจะดีกว่ามันจะได้ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ยืดเยื้อแล้วก็ไม่ส่งผลเสียมากนะคะยอมได้ก็ยอมมันเหมือนกับความสัมพันธ์นะคะมันต้องประคองกันไม่ได้ต่างฝ่ายต่างแข่งขันกันเพราะว่าเราจะหาผู้ชนะไปทำไมในเมื่อเราควรที่จะวินวินกันทั้งคู่นะคะชาวราศีกันลัคนากันโอเคนะคลิปนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะคะรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวอยู่ข้างล่างวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ